ดูคลื่นลมปลาไม่ค่อยเข้าเลยวันนี้เช้าเที่ยงเที่ยงได้แค่นี้เองเมื่อวานนี้3 โลเช้าเที่ยงมีลมแรงมากพัดตั้งแต่เช้าไม่อยากจะหยุดเลยหลิวริมบึงเจ้าเก่า